เมื่อช่วงเย็นวานนี้นะครับเกิดเหตุพายุฝนฟ้าคะนองพัดถล่มในเขตเทศบาลนครอุดรธานีนานเกือบ30นาทีครับโดยความแรงลมพายุประมาณ80กิโลเมตรต่อชั่วโมงและมีฝนตกหนักส่งผลให้เกิดความเสียหายจากแรงพายุทั้งป้ายโฆษณาล้มหลายจุดป้ายโฆษณาขนาดใหญ่ล้มทับอาคารพาณิชย์และทับรถยนต์รวมไปถึงจักรยานยนต์นะครับเสียหายนับกว่า10คันนอกจากนี้ครับบริเวณทางเข้าท่าอากาศยานนานาชาติอุดรธานีเสาไฟฟ้าก็ล้ม3ต้นปิดทางเข้าออกนะครับเจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งเคลื่อนย้ายเสาไฟฟ้าออกจากทางส่งผลให้เสาไฟฟ้าในสนามบินดับแล้วก็เจ้าหน้าที่ต้องนำเครื่องปั่นไฟสำรองมาใช้ชั่วคราวสำหรับระบบเดินอากาศและระบบนำร่องเครื่องบินโดยท่าอากาศยานนานาชาติอุดรธานีนะครับยืนยันว่าพายุนั้นไม่กระทบต่อการขึ้นลงของเครื่องบินจึงสามารถทำการบินได้ตามปกติความเสียหายยังเกิดบริเวณกว้างไปทั่วเมืองอุดรธานีครับทั้งต้นไม้ใหญ่ล้มทับบ้านล้มทับรถยนต์ความเสียหายจากพายุครั้งนี้ถือว่าหนักหน่วงที่สุดในรอบ40ปีและมีความเสียหายต่อบ้านเรือนประชาชนและทรัพย์สินเป็นจำนวนมากครับส่วนจังหวัดนครพนมนะครับก็ได้เกิดพายุฤดูร้อนมีฝนตกหนักลมกระโชกแรงเป็นครั้งที่3แล้วในรอบสัปดาห์ครับส่งผลให้บ้านเรือนของชาวบ้านในพื้นที่ตำบลคำพีอำเภอนาแกได้รับความเสียหายอย่างหนักถึง20หลังมีเสียหายอย่างหนักจำนวน5หลังนะครับที่ถูกลมพัดหลังคาปลิวว่อนหายทั้งหลังเลยแล้วก็ในช่วง2สัปดาห์ที่ผ่านมานั้นนะครับก็มีบ้านเรือนเสียหายจากการพัดถล่มของพายุฤดูร้อนแล้วกว่า600หลังคาเรือนรวมมูลค่าความเสียหายไม่ต่ำกว่า10ล้านบาทในส่วนของพื้นที่อำเภอนาแกก็ถือเป็นครั้งที่3ครับที่มีบ้านเรือนพังเสียหายนับ100หลังเบื้องต้นทางด้านอบต.และกำนันตำบลคำพีก็ได้ประสานเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับให้เร่งเข้าไปช่วยสำรวจแล้วก็ช่วยเหลือครับรวมถึงจัดหาที่พักอาศัยชั่วคราวพร้อมประสานเจ้าหน้าที่หน่วยงานทหารครับหน่วยพัฒนาฝ่ายปกครองเข้าไปช่วยเหลือซ่อมแซมบ้านเรือนลดค่าใช้จ่ายให้มากที่สุดครับแล้วก็ได้มีการประกาศให้ประชาชนในพื้นที่นั้นเฝ้าระวังการเกิดพายุในช่วงนี้ด้วยครับ